อืมทำอะไรของแกเนี่ยเห็นเตรียมมาตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ยวุ่นวายไปหมดเลยจะทำวันนี้คาเร่ปังอยากกินน่ะไม่ได้กินนานแล้วอ่ะอยากกินไอ้ที่เอาขนมปังใส่ไส้แกงกะหรี่แล้วไปทอดเลยนะใช่ซุปแป้งแล้วก็ไปทอดเหมือนแป้งนี่ยังทอดเอง ก็ฉันอยากกินน่ะแต่ฉันกินไม่ได้อะแกเปลี่ยนเป็นขนมปังธรรมดาได้ไหมเดี๋ยวฉันทำตัวโดให้เองโอเคเป็นตัวโดขนมปังแล้วเดี๋ยวเอาอบแทนนะแล้วข้างบนเน้นแกชอบอะไรที่เป็นคลัดกรอบๆใช่ไหมเดี๋ยวฉันทำคลัดข้างบนให้แบบกรอบๆแบบเหมือนไอ้นั่นไงเหมือนไอ้ซาลาเปาที่เราเคยทำกันนะโอเคเหมือนในนี่ไงที่มันจะมีร้านอาหารจีนขายซาลาเปาอบอยู่อันนึงคล้ายๆอย่างนั้นใช่เราจะมาทำคาเร่ปังนะคะอันนี้จะเป็นสูตรแบบอบนะไม่ทอดนะคะเพราะเราเองอ่ะไม่อยากที่แบบว่าอยู่ดีๆเอาแป้งเมื่อกี้เชฟปุ๊กบอกว่าเป็นแป้งแล้วยังมาทอดอีกคือผิดนะคะเพราะฉะนั้นเราจะใช้เป็นสูตรอบแทนนะคะแต่แทนที่เมื่อกี้เขาบอกแล้วว่าเดี๋ยวเชฟปุ๊กก็จะทำขนมปังให้เพราะฉะนั้นตอนนี้เราทำไส้กันก่อนเลยนะคะส่วนผสมมีที่ขาดไม่ได้เนี่ยอันนี้จะเป็นกะหรี่ก้อนญี่ปุ่นนะคะเนยสดเกลือพริกไทยโชยุออยสเตอร์ซอสกระเทียมหอมแครอทมันฝรั่งเนื้อไก่เนี่ยเราจะใช้สันในไก่นะคะแล้วก็จะมีน้ำสต๊อกเป็นน้ำสต๊อกไก่ก็ได้น้ำสต๊อกหมูก็ได้แล้วแต่เราเลยนะคะแล้วที่ขาดไม่ได้นะคะถ้าต้องการความหวานเราจะไม่ใช้น้ำตาลนะคะเราจะใช้มิรินนะคะมิรินมันจะเป็นไรซ์ไวน์ออกหวานแล้วก็ใส่สาเกไปหน่อยนึงก็ได้แล้วแต่ความชอบของเรานะคะเริ่มมาแล้วก็เริ่มต้นนี่เดี๋ยวเราเอาเนยเนี่ยมาผัดหอมกระเทียมกับเนยไว้ก่อนนะฮะก็ใส่กระเทียมลงไปเลยได้นะกระเทียมกับหอมนะฮะผัดกันก่อนนี่นะผัดให้หอมกับกระเทียมมันหอมนะฮะแล้วเดี๋ยวเราอ่ะก็จะผัดเนื้อสัตว์ก่อนนะคะส่วนผสมเครื่องปรุงอะไรพวกนี้จริงๆแล้วเวลาเราทำกับข้าวอ่ะสูตรมันอ่ะจะไม่ได้เป๊ะๆเหมือนการทำเบเกอรี่นะคะเพราะฉะนั้นทุกคนสามารถ adjustสามารถปรับปรุงตามความชอบของตัวเองได้นะคะแต่ว่าเดี๋ยวน้ำใส่สูตรให้ดูเป็นคร่าวๆไว้นะคะว่าทำอะไรไปยังไงบ้างนะคะเนี่ยพอหอมเราเปลี่ยนสีแล้วเราก็ใส่ไก่สันในไก่เพราะน้ำรู้สึกว่ามันนุ่มกว่าเนื้ออกไก่แต่ถ้าใครชอบเนื้ออกไก่ก็ได้แล้วแต่เราเลยนะคะส่วนใหญ่น้ำอยากจะทำใบเยอะๆเลยทีเดียวเพราะว่าตัวขนมปังมันสามารถเก็บแช่แข็งได้ไหนๆเราก็เสียเวลาทำไปแล้วเพราะฉะนั้นทำไปเยอะๆไปเลยค่ะแล้วก็เก็บแช่แข็งไว้ถึงเวลาจะกินเอามาละลายข้ามคืนแล้วก็เอามาอบนะคะอย่าไมโครเวฟนะคะเรามาอบแล้วมันก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมเลยค่ะเราก็จะผัดให้ไก่เนื้อไก่มันสุกก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยใส่แครอทกับมันฝรั่งแล้วให้ไก่สุกก่อนนี่นะคะแครอทแล้วก็มันฝรั่งนะคะหั่นเล็กๆเข้าไว้เพราะเดี๋ยวเราจะใช้เขาเป็นไส้ไงฮะเราก็เลยต้องแบบว่าเล็กๆเข้าไว้ข้อดีของการทำเองเนี่ยมันคือเราจะได้ไส้ไก่จริงๆค่ะไม่อยากจะบอกว่านี่ที่เตรียมไว้จริงๆเตรียมไว้อีก1เท่าของอันนี้ เตรียมไว้เยอะมากกระทะเกือบจะไม่พอเลยทีเดียวผัดให้ผักเขาเริ่มนิ่มนะระหว่างนี้เนื่องจากว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นก้อนเนี่ยทำให้มันแตกลงมาบี้มันก่อนนะฮะเสร็จแล้วเนี่ยคือพอมันเป็นก้อนๆแบบนี้ก่อนเราลงกระทะเราก็จะใช้น้ำซุปที่เราเตรียมเอาไว้นะคะมาเทลงในนี้ก่อนแล้วเรามาบี้ก่อนให้เขาละลายไปใช้น้ำซุปเป็นตัวละลายแกงกะหรี่นะฮะแล้วก็ใส่เลยค่ะไม่ต้องแบบว่าละลายหมดเลยก็ได้แต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวผัดไปก็จะดีเองนะคะพอเริ่มใส่กะหรี่นะคะตัวกะหรี่ก้อนลงไปตอนนี้เราจะเริ่มปรุงรสแล้วฮะน้ำก็จะใช้โชยุที่เป็นซีอิ๊วญี่ปุ่นเนี่ยใส่ลงไปหน่อยนึงเพิ่มความอร่อยนะคะก็จะใส่ตัวออยสเตอร์แล้วค่อยปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยนะคะเราต้องผัดให้จนมันฝรั่งเละเลยนะคะแล้วมันก็จะมีความเป็นเละๆนิ่มๆให้บี้ได้เลยค่ะผัดให้แห้งเลยนะคะคราวนี้ชิมรสก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเติมเกลือพริกไทยนะคะขอเติมเกลือนิดนึงพริกไทยใครชอบเยอะๆก็นะคะนี่นะแล้วเราก็ชอบอันนี้
อันนี้นะคะขาดไม่ได้นะคะสาเกและก็มิรินนะคะ ระหว่างที่รอน้ำเขาแบบไปคนไอ้เจ้าแกงกะหรี่ไก่เนี่ยให้มันบอกว่าทุกอย่างเข้ากันก่อนเนี่ยก็จะใช้เวลาพอสมควรระหว่างนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาทำอย่างอื่นกันก่อนดีกว่า ก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนแรกว่านอกจากเราจะทำเป็นตัวขนมปังแล้วเรายังเป็นขนมปังที่มีคุกกี้ครัสหรือว่าเรียกอย่างว่าคุกกี้คัมเบิลโปะข้างบนด้วยนะคะไอ้เจ้าคุกกี้คัมเบิลเนี่ยเวลาที่เราใช้เนี่ยมีส่วนผสมแค่3อย่างเองนะคะก็คือมีเนยมีแป้งเค้กนะคะน้ำตาลเคล็ดลับมีนิดนึงค่ะน้ำตาลที่เราใช้เนี่ยนะคะเราจะไม่ใช้น้ำตาลละเอียดแบบเบเกอรี่ที่มันละเอียดนะคะเราจะใช้น้ำตาลทรายธรรมดาเนี่ยค่ะเพราะเราต้องการความหยาบนะคะเดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะขั้นตอนในการทำนะคะง่ายมากเลยค่ะเอาไอ้ส่วนผสมทั้ง3อย่างที่เราพูดไปเมื่อข้างต้นเนี้ยค่ะเอามารวมกันนะคะแล้วก็ตีด้วยเครื่องผสมแป้งเลยหรือเราจะนวดด้วยมือก็ได้นะคะนวดด้วยมือหรือเราจะใช้ตัวสับโคนอ่ะแต่ถ้าใครมีเครื่องก็ใช้เครื่องตีนะคะก็คือนวดเคล้าให้เข้ากันเฉยๆเอาแค่พอเหมือนทรายหยาบๆพอค่ะไม่ต้องเข้ากันจนเนียนนะคะเสร็จแล้วก็เอาไปแรปแล้วแช่ตู้เย็นไว้ค่ะแล้วเดี๋ยวค่อยนำมาใช้นะคะเสร็จหรือยังเนี่ยรอนานแล้วนะ โอ้ย คนไปถึงไหนแล้ว ต้องให้มันเหนียวอย่างนี้เลยนะ ตอนนี้นะคะหน้าตาถูกต้องแล้วนะคะแต่รสชาติยังไม่ค่อยรู้นะคะว่าเป็นยังไง รสชาติมันอร่อย อันนี้เขามีนิยามของเขานะคะทำกับข้าวที่ใดนะหน้าตาเหมือนอย่างเดียวแต่รสชาติไม่ใช่ ไม่ ปวดหลังไหมเนี่ย คนหลังนิดหน่อยค่ะดู หลังจากทำนี้เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวต้องไปฝังเข็มค่ะ ดูความ ปวดหลังไหมคะทีนี้เรามาทำตัวโดกันบ้างนะคะตัวโดที่เราจะใช้ทำตัวขนมปังตัวนี้นะคะก็เวลาจะทำขนมปังอ่ะปุ๊กก็จะบอกแล้วบอกอีกว่าเวลาที่เราจะทำขนมปังเนี่ยให้เราตั้งใจคิดไว้เลยนะคะว่าเราจะใช้ไฮเดรชันหรือว่าของเหลวในสูตรกี่เปอร์เซ็นต์อย่างวันนี้ปุ๊กต้องการขนมปังนุ่มหน่อยนะคะเราก็จะทำเป็นสูตรแบบเอลิสอย่างเงี้ยปุ๊กก็ทำไฮเดรชันที่ 70% นะคะซึ่งไฮเดรชันของปุ๊กเนี่ยก็จะแบ่งเป็นน้ำ 50% ของน้ำหนักแป้งนะคะแล้วก็ไข่ 20% ของน้ำหนักแป้งนะคะรวมกันแล้วมันก็คือ 70% นั่นเองนะคะส่วนสูตรเนี่ยเดี๋ยวจะขึ้นให้ด้านล่างนะคะซึ่งสูตรที่ปุ๊กทำวันนี้จะเป็นสูตรที่พอดีกับคือมันทำออกมาได้โดน้ำหนักสักประมาณ2 กิโลค่ะซึ่งปุ๊กจะแบ่งเป็นก้อนละ50 กรัม50 กรัมเพราะฉะนั้นมันก็จะได้ประมาณ40 ลูกนะคะก็จะแบบพอดีกับไส้พอดีเลยนะคะหลังจากที่เราพักแป้ง30 นาทีแล้วนะคะแล้วก็มากดแป้งเพื่อไล่อากาศนะคะก็กดผ่านเนี่ยแหละค่ะผ่านพลาสติกนี่แหละมันจะได้ไม่ติดมือนะคะพอเราไล่อากาศแค่นี้แล้วเราไม่ต้องไปทำอะไรมันอีกแล้วค่ะสามารถที่จะตัดแบ่งได้เลยนะคะก็ตัดแบ่งเป็นก้อนละ50 กรัมเท่ากับไส้ที่เราเตรียมไว้พอดีนะคะจากที่พักให้กลูเตนรีแลกซ์แล้วประมาณ15 นาทีนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาทำการรีดแล้วก็ใส่ไส้กันดัชแป้งบนพื้นก่อนนะคะก่อนที่จะทำการรีดบางๆนะคะเวลารีดอะไรที่เราจะใส่ไส้นี้นะคะเราจะล่องรีดให้ตรงกลางนูนแล้วก็ริมบางนะคะเหตุผลที่เราทำแบบนี้นะคะเป็นเพราะว่าเดี๋ยวไอ้ตัวริมเนี่ยเดี๋ยวมันจะไปกองรวมกันอยู่ข้างล่างนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าริมมันหนาเนี่ยก็จะทำให้ก้นของไอ้เจ้าตัวโดนเนี่ยมันหนาไปด้วยนะคะจับงายขึ้นมาอีกด้านนึงนะคะแล้วก็เห็นไหมคะไอ้ตรงที่มันบางมันจะมารวมกันพอดีเพราะฉะนั้นถ้ามันหนาเนี่ยเวลามันมารวมกันมันจะกลายเป็นก้นหนาๆนะคะแล้วตรงกลางที่พอมันนูนไว้เนี่ยมันจะได้เวลาห่อแล้วจะได้ไม่เห็นไส้นะคะเสร็จแล้วเราก็ไปวางไว้ในถาดที่เราต้องการที่จะอบอะค่ะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคุมคลัชกันนะคะ40 ก้อนปั้นอยู่คนเดียวตอนนี้ไอ้คนต้นคิดเนี่ยมันอยู่ไหนก็ไม่รู้คุกกี้
คัมเบิลที่เราแช่เย็นไว้นะคะ ตอนนี้เราก็เอาออกมาจากตู้เย็นแล้วเราก็มาค่อยๆนวดแล้วก็รีดเขาอะให้เป็นแผ่นบางๆได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะขรอบด้วยวงกลมเนี้ยเตรียมไว้เพื่อที่จะเอาไปคลุมหน้าขนมปังที่กำลังจะรอให้ขึ้น2เท่านั่นแหละค่ะระหว่างที่เรารอเนี่ยเราสามารถทำตัวนี้ไว้ได้ด้วยนะคะเพราะว่ามันแข็งค่ะต้องใช้เวลาในการรีดพอสมควรเลยค่ะตัวนี้ก็จะไปวางบนขนมปังที่เราพักได้2เท่าที่เราห่อไส้ไปเมื่อกี้จำได้ไหมคะพอเราห่อไส้เสร็จเราไปพักขึ้น2เท่าเนี่ยเราตรงนี้ไปวางแล้วเดี๋ยวพร้อมอบเลยค่ะส่วนตรงนี้พอมันเป็นเศษมาเราก็มารวบรวมใหม่ค่ะรวบรวมใหม่แล้วก็รีดใหม่นะคะเวลาอบนะคะปุ๊กก็จะชอบอบขนมปังที่ไฟค่อนข้างสูงหน่อยให้แบบว่าขนมปังมันแบบระเบิดตัวขึ้นมาทีเดียวเลยยิ่งเราอบสั้นเท่าไหร่เนี่ยความชุ่มชื้นก็จะคงอยู่ในขนมปังมากเท่านั้นนะคะเสร็จแล้วค่ะเป็นขนมปังที่โคตรจะน่ารักเลยอยากกินแกชิมไปแล้วหลังไมค์เมื่อกี้มันอร่อยไม่เดี๋ยวฉันจะฉีกให้ทุกคนฉีกดูนี่ขนมปังอะไรเอ่ยไส้เยอะกว่าขนมปังไม่เยอะกว่ากำลังดีเหมาะสมสมดุลแกตรงคัดเนี่ยมันโคตรอร่อยเลยแกแกกินคัดดิคัดอะคัดกินอะแกถ้าแกไม่กินให้ดูถือว่าไม่ใช่คลิปเรานะคลิปเรากินก็มามันโดนจมูกไปแล้วอะแต่ก็กินได้จมูกตัวเองมันกำลังดีนะคะคือไส้เราก็ปั้น50นะคะแล้วก็โดนเราก็ปั้น50อุ้ยกำลังดีจะตายก็สูตรที่เราให้ไปนะคะความเค็มเนี่ยปรับลดได้เลยนะคะตามที่เราชอบนะทำแล้วฟีดแบ็กเป็นยังไงก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง Food Det Co ด้วยนะจ๊ะก็บอกแล้วว่าอย่าใส่น้ำปลาเพิ่มไม่ได้ใส่น้ำปลาใส่นั่นแหละน้ำเค็มก็ทิ้งไว้แล้วไม่ต้องใส่เพิ่มอีกใส่เกลือไง